สวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้พบกับอ่าช่องของเราเหมือนเดิมนะครับ UBC Channel นะครับ UBC Channel นะครับสมาชิกนะครับที่ชื่นชอบเครื่องเสียงนี่นะครับก็เล่าให้ฟังว่าอืมเล่าให้ฟังว่าเวลาผมเปิดเครื่องเสียงนี่เสียงเพี้ยนเสียงแตกเพราะเร่งมากเกินไปอ่านะสมาชิกก็บอกว่ามีเครื่องเสียงอยู่อันนึงนะครับเครื่องเสียงนี่นะครับมีอยู่อันนึงเวลาเร่งเสียงนี่นะครับเสียงก็จะแตกจะเพี้ยนนะครับเราจะรู้ได้ยังไงก็ขอวงจรกันมานะครับตามปกตินี่นะครับถ้าเราเร่งเสียงนะครับถ้าเราเร่งเสียงขึ้นมากๆนี่นะครับความเพี้ยนก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเกิดขึ้นเนื่องจากว่านะครับโดยปกตินี่ปกติขึ้นเสียงที่ออกยังลำโพงนี่นะครับจะมีรูปร่างแบบนี้นะครับจะมียอดมนๆแบบนี้นะเป็นรูปทรายรูปกระแสสลับนั่นแหละรูปทรายนะครับซึ่งกระแสสลับก็มีทั้งบวกทั้งลบแบบนี้นะครับตรงยอดนี้ก็จะมนๆนะครับมนๆโค้งๆแบบนี้นะครับขณะที่เสียงยังไม่เพี้ยนนะครับถ้าเสียงเริ่มเพี้ยนนี่นะครับยอดจะไม่มนแล้วยอดจะถูกตัดนะครับยอดจะถูกตัดแบบนี้นะครับเหมือนไฟตรงเลยถูกตัดนะครับยอดที่มนโค้งนี่ก็จะถูกตัดถ้าเพี้ยนนะครับก็เลยขอวงจรมาว่าทำยังไงจะตรวจสอบว่ามันเริ่มเพี้ยนเวลาเราเร่งเสียงขึ้นไปนี่จะได้ไม่เร่งอีกนะครับประมาณนั้นแหละนะครับถ้าเริ่มเพี้ยนนี่ขึ้นที่มนนี่นะครับขึ้นเสียงนี่ก็จะถูกตัดซึ่งตัวนี้แหละครับทำลายลำโพงเสียงแหลมนะครับเสียงแหลมที่จะชอบขาดถ้าเราเร่งแรงๆนะครับตรงยอดนี่แหละเปรียบเสมือนไฟ DC นะครับก็จะเข้าไปในคอยลำโพงเสียงแหลมน่ะจะขาดนะครับจะชอบขาดนะครับอันนี้ก็ให้ระวังนะครับการที่เปิดเร่งแรงๆนี่ที่ขาดเพราะเหตุนี้แหละนะครับลำโพงก็จะมองเห็นยอดตรงนี้เป็นไฟตรงนะครับก็จะเกิดความร้อนแล้วก็ขาดนะครับเสียงแหลมเรามาดูกันนะครับวงจรนี้นะครับวงจรง่ายๆนะครับง่ายๆแบบนี้แต่เขาก็ทำขายกันนะขายนะครับในเครื่องเสียงราคาแพงๆก็ใช้กันวิธีนี้นะครับใช้กันอยู่ครับวิธีการนี้นะครับวงจรก็จะประกอบไปด้วย IC 555 1ตัวนะครับไม่กี่บาทนะครับไม่กี่บาทเองนะ10 บาทหรือเท่าไหร่นะครับสรุปแล้วหมดไม่กี่บาทนี่คือวงจรนะครับประกอบไปด้วยไดโอดนี้ถ้าจะให้ดีนะครับก็ใช้ฟาสต์ไดโอดฟาสต์ไดโอดสัก1 แอมป์ก็ได้นะฟาสต์ไดโอดนะครับก็จะเป็นการดีนะครับใช้ฟาสต์ไดโอดนะครับ4ตัวนะครับแล้วก็มี R 47K 47K นี่ใช้5 วัตต์ก็ได้นะครับ5 วัตต์ก็ได้ถ้าไม่มี 2-3 วัตต์ก็5 วัตต์ไปเลยทนดีนะครับแล้วก็ IC 555หลอด LED นะครับแล้วก็ R ตัวนี้จะเป็นตัวจำกัดกระแสให้ LED ก็ใช้สัก330โอห์มครึ่งวัตต์ก็พอตัวนี้นะครับอันนี้เกือกม้านะเกือกม้าก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเสียบไฟก่อนนะครับเพราะว่าโทรศัพท์แบตจะหมดเดี๋ยวคลิปไม่จบแป๊บหนึ่งลืมดูแบตได้แล้วเอามาต่อกันนะครับเกือกม้านี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับเกือกม้านี่นะครับเกือกม้าเราใช้สักประมาณ 100K นะเกือกม้านะครับเกือกม้า 100K นะครับตัวนี้จะ 100K เกือกม้า 100K นะครับก็คือตัวนี้นะครับอันนี้ไดโอดบอกแล้วใช่ไหมไดโอด4 ตัวนี่
เป็นฟาสต์ไดโอดนะต่อแบบบิดนะครับต่อแบบนี้เขาเรียกว่าต่อแบบบิด R47K 5 วัตต์แต่ในภาพนี้ประมาณ 2-3 วัตต์ตัวแดงๆเห็นไหมครับตัวนี้ 2-3 วัตต์นะครับซึ่งนะครับในท้องตลาดทั่วไปก็ซื้อ 47K 5 วัตต์ไปเลยก็ได้เป็นตัวกระเบื้องนะครับสีขาวๆนั่นแหละนะครับประมาณ5 บาทนะเห็นไหมครับไดโอด R47K 5 วัตต์นะ 47K ตัวนี้เกือกม้า IC 555หลอด LED หลอด LED ตัวนี้ R 330 โอห์มก็คือตัวนี้นะครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับทีนี้ไฟเลี้ยงก่อนที่จะเอามาเลี้ยงวงจรตัวนี้เป็นบวกใช่ไหมนะครับตัวนี้ไฟลบไฟบวกนี่นะครับเราก็ผ่านไอ้ BD 139สักตัวหนึ่งอ่ะไม่กี่บาทซื้อ BD มา1ตัว BD 139นะ NPN นั่นเองนะครับ BD 139ตัวหนึ่งนะ BD 139เอาเป็น Q1 ก็แล้วกันเป็นทรานซิสเตอร์นะให้ชื่อมันว่าทรานซิสเตอร์ตัวที่1 Q1 แล้วก็ซีเนอร์ 9.1 โวลต์ 9.1 โวลต์ครึ่งวัตต์ก็พอ1/2 วัตต์นั่นเองนะครับตัวหนึ่งอันนี้ซีเนอร์ไดโอดนะแล้วก็ R นะแล้วก็ R สัก680 โอห์มครึ่งวัตต์นะครึ่งวัตต์ตัวนี้680 โอห์มนะครับตัวนี้ก็ต่อไปยังไฟเลี้ยงก็คือ12ใช้ไฟเลี้ยงนะครับ12 ถึง 15ระหว่างนี้นะครับ DC นะครับใช้ไฟบวกเข้าไปนี่คือไฟเลี้ยงนะครับ12 ถึง 15 โวลต์นะครับใช้หม้อแปลงต่างหากนะเอามาเลี้ยงวงจรตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นเรกูเลตทำให้ไฟเรียบนะครับทำให้ไฟเรียบนั่นเองทำให้ไฟคงที่นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ไฟที่เข้ามา12 ถึง 15 โวลต์นี่ก็จะออกประมาณ8 โวลต์กว่าๆนะครับ8 โวลต์เกือบ9 โวลต์ที่จุดนี้นะครับที่จุดนี้8 โวลต์กว่านะเกือบ9นั่นแหละประมาณนี้ใกล้เคียงกับ 9.1 โวลต์นี่แหละใกล้เคียงกับค่าซีเนอร์นี่แหละก็ถือว่านะครับเป็นไฟที่เรียบดีพอแล้วที่จะมาเลี้ยงวงจรแจ้งการขิบของสัญญาณนะครับการขิบหรือการขิบของสัญญาณนะครับเวลาเราเร่งเสียงนี่นะครับวิธีการทำนะครับต่อแบบนี้เสร็จแล้วนี่ต่อเสร็จแล้วนี่นะครับเราต่อเสร็จแล้วนะนี่ทีนี้เวลาปรับแต่งก่อนใช้งานนี่นะครับเราจะสังเกตเห็นว่านะครับจุดต่อคือ A กับ B นี่นะครับ A กับ B นี่นะครับถ้าเราจะใช้กับเครื่องเสียงใดนะครับเราก็ต้องปรับแต่งที่ภาคจ่ายไฟของคือเอา2จุดนี้ไปใส่ภาคจ่ายไฟของเครื่องนั้นๆปรับใส่เครื่องนั้นๆนั่นเองสมมติว่าเครื่องขยายเสียงเรานี่นะครับสมมุติว่าเครื่องขยายเสียงเรานี่นะเราดูที่ภาคจ่ายไฟสมมุติว่าภาคจ่ายไฟเขานี่บวก60 โวลต์แล้วก็กาวใช่ไหมเส้นหนึ่งก็จะเป็นกาวใช่ไหมจะมีไฟ3 เส้นแล้วก็ไฟลบใช่ไหมลบ60 โวลต์อันนี้กาวเขาอันนี้จากภาคจ่ายไฟจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมภาคจ่ายไฟของเครื่องขยายเสียงเราที่เป็น OCL ใช่ไหมครับนะครับที่เป็น OCL จะเป็นภาคจ่ายไฟแบบนี้ใช่ไหมนะครับเราจะใช้กับเครื่องใดเราก็เอานะครับการปรับแต่งเราก็เอาจุด A นี่นะครับเห็นไหมครับจุด A กับจุด B นี่ไปต่อภาคจ่ายไฟก่อนนะครับไปต่อที่ภาคจ่ายไฟเอาจุด A กับจุด B นี่แหละตามวงจรไม่ต้องเอาจุดอื่นนะตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวนะตรงนี้ไม่ลงกาวนะตัวนี้ไม่เอาลงกาวนะเป็นเฉพาะบอร์ดของเขาเองไม่เกี่ยวกัน
นะเป็นเฉพาะบอร์ดของเขาต่อตามนี้แหละนะครับจุด A จุด B นี่วิธีการก็คือนะครับเอาจุด B นี่นะครับต่อไปยังกาวก่อนขั้นแรกนะจุด B ต่อตรงนี้ B คือตัวนี้แหละนะครับ B คือตัวนี้แล้วก็ A นะครับแล้วนี้ต่อไปจุด A วิธีปรับแต่งนะพอเราต่อแบบนี้แล้วนี่นะครับเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องแล้วค่อยๆปรับเกือกม้านะก็หาไขควงแบนเล็กๆนะครับไขควงแบนเล็กๆนะมาหมุนตรงเกือกม้านี่ปรับนะครับปรับเกือกม้านี่นะครับวิธีการปรับก็คือสมมุติว่าเกือกม้านี่เราค่อยๆหมุนไปนะครับค่อยๆหมุนปรับไปเกือกม้าตัวนี้ปรับไปแล้วนะครับพอไฟที่หลอด LED ติดสว่างขึ้นคือหลอดนี้ติดสว่างพอสว่างขึ้นแล้วนี่นะครับหยุดก่อนนะหยุดก่อนหลอดนี้สว่างแล้วหยุดก่อนนะแล้วถอยกลับมาปรับถอยกลับคืนนิดนึงให้ตัวนี้ดับดับให้หลอดนี้ดับนะให้หลอดสีแดงนี่ดับแต่เวลาทำท่านจะใช้สีเขียวสีอะไรก็เรื่องของท่านแหละครับอันนั้นพอหลอดดับนี่นะครับพอติดแล้วปรับให้ดับไม่ต้องดับแล้วพอนะอย่าหมุนต่อนะครับปลดสายออกนะปลดสายออกเลย A กับ B นี่ทีนี้นะครับปลดสายออกเลยนะจากภาคจ่ายไฟภาคจ่ายไฟต้องเป็นเครื่องที่เราจะใช้นั่นแหละไม่ใช่เครื่องอื่นนะภาคจ่ายไฟของเครื่องขยายเครื่องนั่นแหละที่เราใช้ที่เป็นระบบ OCL นะทีนี้นะครับ OT ก็ใช้ได้แต่จะไม่พูดนะทีนี้นะครับจุด A กับจุด B นี่เอาไปต่อไหนแทนนะครับแล้วก็ปลดแล้วปลดสายออกเลยนะปลดแล้วเอา B นี่ไปต่อขั้วลบของจุดลำโพงจุดต่อลำโพงเห็นไหมเอา B นี่ไปต่อที่ขั้วลำโพงขั้วลบนี่สายข้ามกันนะแบบนี้นะครับอันนี้ขั้วลำโพงนะนี่กลมๆนี่บวกลบนี่อันนี้ต่อเข้าขั้วบวกเสร็จแล้วนี่วิธีใช้งานจริงเวลาต่อใช้งานจริงตัวนี้นะครับต่อแบบนี้นะครับขั้วลบเข้าตรงนี้จุด B ขั้วลำโพงนั่นนี่ขั้วลำโพงนะต่อแบบนี้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะไม่ลงกาวนะไม่เอาลงกาวนะตรงนี้ไม่เอาลงกาวเป็นเครื่องเป็นกาวของเขาเฉพาะไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่กาวของตัวนี้นี่ไม่ต้องเอาลงแท่นเครื่องไม่เกี่ยวกันนะครับตัวนี้เข้าขั้วลบตัวนี้เข้าขั้วบวกนะครับทีนี้นะครับถ้าเราเล่นเครื่องเสียงนี่นะครับถ้าสัญญาณเริ่มเพี้ยนนะครับหลอดไฟก็จะสว่างแจ้งเตือนเราให้ทราบว่าเกินกำลังแล้วนะฉันไม่รอดแล้วนะครับก็รีบลดเสียงลงนะครับเครื่องจะได้ไม่พังนั่นเองนะครับลำโพงจะได้ไม่ขาดนะครับเสียงแหลมอะไรจะได้ไม่ขาดนั่นเองจะปลอดภัยนะครับถ้ามันเพี้ยนแล้วนี่นะครับตรงนี้แหละเป็นรูปคลื่นไฟตรงนะครับจากยอดมนนี่ที่มันโดนตัดนี่นะครับตรงนี้แหละยอดไฟตรงนะครับก็จะไปทำลายลำโพงเสียงแหลมได้นะครับแม้แต่ว่าเครื่องขยายวัตต์ต่ำๆนะครับก็สามารถทำลายเสียงแหลมได้ทวิตเตอร์นั่นเองก็จะขาดนะครับการลงทุนนะครับก็ไม่มากมายนะครับบอร์ดเล็กๆไม่กี่บาทก็ลองทำดูนะครับทำใช้ดูนะครับเอาสรุปนะครับตอนแรกนี่เราต่อเสร็จเราปรับให้หลอดไฟมันติดก่อนโดยต่อกับภาคจ่ายไฟนะครับดังที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละนะครับจุด A จุด B นี่นะครับดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับจะได้เข้าใจนะครับพอติดแล้วปรับให้มันดับปรับเกือกม้าให้มันดับลงเป็นอันใช้ได้ไม่ใช่ว่าดับลงแล้ว
ถอยไปอีกไม่ใช่นะพอดับลงสนิทนะครับไม่ใช่ว่าเหลืออยู่ลีนิดนึงไม่ดับสนิทไม่ได้ดับสนิทแล้วก็ให้หยุดนะครับเกือกม้าตัวนี้แหละนะครับแต่เกือกม้าผมนี่มันโตท่านก็หาตัวเล็กๆนะครับมาใช้งานนะครับ BD 139นี่ถ้ามันร้อนนะครับก็อาจใช้เบอร์อื่นได้เช่นเบอร์อะไร S B อาจจะเป็น2 SC 1061สารพัดเบอร์ที่จะใส่ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมใช้ BD 139นะครับทีนี้สมมุติว่านะครับมันร้อนนะครับสมมติว่าตัวนี้ร้อนนะครับก็ให้ใส่แผ่นระบายความร้อนได้ไม่เป็นไรถ้ามันร้อนนะแต่ไม่ร้อนหรอกเพราะว่าไฟเข้าแค่12 ถึง 15นะครับผมพูดเผื่อไว้นะครับเผื่อมันร้อนก็ใส่ซิงค์หรือแผ่นระบายความร้อนแบบนี้นะครับใส่แบบนี้แหละนะครับคงเคยเห็นกันเนาะนะครับเวลาวงจรเราเขียนว่าใส่ซิงค์นี่เราก็จะเขียนแบบนี้นะสมมติว่าฐานเตอร์ตัวนี้ใส่ซิงค์นะวิธีเขียนบอกอีกทีหนึ่งนะครับนี่ขาต่อใช้งานเขาก็จะทำแบบนี้อันนี้คือใส่แผ่นระบายความร้อนถ้าเขียนแบบนี้นะครับเอาใส่ก็ได้ก็ขีดมานะครับขีดมาแล้วก็เขียนแบบนี้เขาก็จะรู้ทั้งโลก ว่าเราใส่แผ่นระบายความร้อนนะครับเป็นสากลนั่นเองอันนี้คงพอเข้าใจนะครับว่าทำไมเราปรับอ้างอิงที่แหล่งจ่ายครั้งแรกนี่เราอ้างอิงที่แหล่งจ่ายเพราะอะไรนะครับแล้วถอยกลับเพราะอะไรก็เพราะว่านะครับเวลาที่เครื่องเสียงขยายเต็มที่นี่มันใกล้เคียงแหล่งจ่ายนะแรงสวิงของสัญญาณนี่นะครับแรงดันนี่มันใกล้สมมติว่าตัวนี้60 โวลต์ใช่ไหมแรงดันมันใกล้เคียง60ยอดมันนี่นะครับเพราะนั้นเราก็ปรับลงนิดนึงเพื่อให้ตัวนี้เป็นตัวแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนคือรับรู้แล้วปรับไปใกล้แรงจ่ายแล้วก็ถอยกลับนิดนึงนะครับพอเครื่องขยายเสียงนี่ยอดขึ้นมันใกล้เคียง60เพราะไฟเลี้ยงมัน60ใช่ไหมล่ะพอยอดขึ้นใกล้เคียง60นี่นะเราปรับไว้ที่60แล้วก็ถอยลงมานิดนึงนี่ก็จะเริ่มรู้แล้วว่ามันเริ่มเพี้ยนแล้วเพราะว่าเราปรับที่60ใช่ไหมมันสว่างพอเราปรับกลับนี่ก็แสดงว่ามันลดลงต่ำกว่า60ถ้าเราเปิดเสียงแรงๆนี่ยอดขึ้นมันก็ใกล้60ใช่ไหมตัวนี้ก็จะรับรู้นะครับตัวนี้ก็จะรับรู้นั่นเองนะครับวงจรก็จะรับรู้นะครับ IC 555นี่ก็จะสั่งงานนะครับโดยที่ว่านะครับขา2นี่เป็นขาจุดชนวนเป็นตัวกระตุ้นให้ IC นี้ทำงานนะครับพอใกล้ๆค่าสวิงของสัญญาณใกล้60 โวลต์เพราะว่าไฟเลี้ยง60ในเครื่องนี้ตามที่เล่านี่นะครับตัวนี้ก็จะจุดชนวนให้ IC ทำงานนะครับแล้วก็ทำให้หลอดติดนั่นเองนะครับเหตุที่เราถอยไง60 โวลต์เราปรับหลอดติดพอดีไงเราปรับให้ค่ามันสอดคล้องกับ60 โวลต์แรงดันเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับให้สอดคล้องกับการปรับนะครับทีนี้พอใกล้60นี่เราก็หลอดสว่างพอหลอดสว่างใช่ไหมเราก็ปรับลงให้หลอดดับมันก็ใกล้เคียงแล้วแค่นั้นแหละนะครับว่าท่านคงพอเข้าใจที่ผมสื่อความหมายง่ายๆให้ฟังนะก็เท่ากับเอาแรงไปวัดแรงไฟที่มันสวิงนี่แหละนะที่มันสวิงขึ้นลงเนี่ยครับบวกลบนี่นะครับเครื่องขยายนี่เวลามันสวิงมันก็สวิงสูงสุดเท่าเกือบแหล่งจ่ายนี่แหละนะครับ60บวก60ลบ60ใช่ไหมล่ะมันก็สวิงอยู่แบบนี้เวลาที่มันขยายออกมานะครับแต่ทางปฏิบัติเวลาเราเร่งแรงๆใกล้60นี่มันเริ่มเพี้ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงถอยตัวนี้กลับนะพอมันติดแล้วนี่เราก็ถอยอีกนิดนึงกลับนะครับนั่นแหละนะครับก็เอาแรงดันจากลำโพงนี่แหละนะครับไปตรวจวัดนะครับให้ IC 555นี้รับรู้นะครับ
แล้วก็ทำงานตามที่เราต้องการนั่นเองเห็นไหมครับหลักการก็คงไม่ยากนะครับหลักการนะครับเป็นแบบนี้แหละทำไมปรับแล้วถอยกลับนะครับท่านก็ลองไปนอนเอามือก่ายหน้าผากคิดดูนะครับดูหลายๆครั้งถ้าไม่เข้าใจแล้วก็เวลานอนกลางคืนนี่ก็เอามือก่ายหน้าผากคิดไปคิดมาสักวันหนึ่งไม่เกินอาทิตย์ก็คงพอจะเข้าใจได้ละมั้งนะครับครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับยังไงดูโฆษณาให้หน่อยนะ ครบ 1,000 คนนั่นแหละขึ้นไปค่อยดูโฆษณาครับสวัสดีครับผมขยับให้ดูนะครับเผื่อท่านใดจะเขียนไว้นะครับก็จะได้ง่ายนะครับผมก็อธิบายยังไงไม่เข้าใจก็สอบถามนะครับว่าท่านทำสำเร็จไหมนะครับลองทำดูนะครับซึ่งนะครับของแบบนี้นะครับก็ไม่ค่อยจะมีนะครับตัวนี้ก็เป็นระดับมืออาชีพเลยทีเดียวนะครับที่ทำกันนะครับในเครื่องขยายเสียงครับสวัสดีครับ